วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูก็จะพาทุกคนไปที่ตลาดคริสต์มาสมาร์เก็ตอินชิคาโกกันค่ะซึ่งตลาดนี้มีชื่อว่า Chris Kindle Mart นะคะ เป็นการออกร้านในช่วงเทศกาลก่อนวันคริสต์มาส ตลาดจะตั้งอยู่ที่ Daily Plaza เปิดตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกาจนถึง 24 ธันวา ซึ่งตลาดเปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้ายัน 2 ทุ่มของทุกวันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เราจะเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้า CTA นะคะสายสีฟ้าไปลงสถานีวอชิงตันเพราะมันเป็นสถานีที่ใกล้กับตลาดคริสคินเดิลมากที่สุดหลังจากที่เราออกจากรถไฟแล้วเนี่ยเราเดินขึ้นมาบนสถานีตลาดคริสคินเดิลมาร์ทเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลยนะคะแล้วก็แค่ข้ามถนนไปค่ะหลังจากข้ามถนนมาเราก็จะเจอฝูงนกพิราบฝูงใหญ่เลยนะคะซึ่งน้องเนี่ยเขาอาศัยอยู่บริเวณนี้อยู่แล้วค่ะ วันที่ปูไปนะคะอุณหภูมิประมาณ-7 องศานกพิราบเขาก็จะชอบบินลงมาที่พื้นแล้วก็มาผิงเปลวไฟเพื่อทำให้อุ่นค่ะที่ตลาดจะมีร้านขายที่ขายสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับคริสต์มาสออกมาจำหน่ายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสของขวัญแฮนด์เมดสำหรับวันคริสต์มาสอาหารเครื่องดื่มและยังมีกิจกรรมบันเทิงต่างๆให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ ปูแนะนำให้มาสักเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ เพราะเราจะได้บรรยากาศทั้งในช่วงกลางวันและช่วงเวลากลางคืนที่เหล่าบรรดาร้านค้าต่างๆประดับประดาไฟสวยงามสีเหลืองอร่ามไปทั่วทั้งตลาดเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่ชิคาโกก็ได้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งท้องฟ้าเนี่ยจะมืดเร็วมากประมาณ 5 โมงเย็นท้องฟ้าก็จะมืดหมดแล้วค่ะ พวกออร์นาเมนต์ของประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะที่นี่คือสวยไปหมดเลยค่ะอลังการงานสร้างมากเยอะแยะมากมายหลายแบบจนไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนดี
อนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะคะ เขาก็จะเริ่มเปิดไฟสีเหลืองทองอลามไปทั่วทั้งงานแล้วค่ะ ไฮไลท์ของตลาดนี้เลยนะคะ ถ้ามาแล้วต้องมาลองก็คือช็อกโกแลตร้อนค่ะ ในทุกๆปีทางตลาดเขาก็จะดีไซน์แก้วช็อกโกแลตประจำปีนะคะ ซึ่งแต่ละปีลายจะไม่ซ้ำกันเลย เพื่อเก็บไว้เป็นของที่ระลึกค่ะ หรือถ้าบางคนไม่ใช่สายช็อกโกแลตทางตลาดเขาก็มีขายเบียร์ด้วยนะคะ อากาศหนาวๆเดินจิบเบียร์ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงครึ่งนะคะ ท้องฟ้ามืดหมดแล้ว ตลาดก็สวยงามมากเลยค่ะ สว่างไสวได้บรรยากาศโรแมนติกไปอีกแบบนะคะ ในเวลากลางคืน เดินไปนานๆก็เริ่มหิวนะคะ เดินผ่านร้านขนมปังได้กลิ่นชีสหอมมากก็เลยได้ไปลอง มันจะคล้ายๆแซนด์วิชนะคะ ตัวขนมปังจะเป็นขนมปังแข็งๆฝรั่งเศสแบบบ้านเรา แล้วก็ราดด้วยชีสเยิ้มๆราดด้วยมายองเนส แล้วก็พิกเกิลแล้วก็กินออนเนียนค่ะ กินช่วงอากาศหนาวๆอร่อยมากเลยนะคะ หลังจากกินเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาไปเดินช็อปกันต่อค่ะ หลังจากเดินที่ตลาดจบแล้วนะคะ ก็เดินไปที่สวนสาธารณะมิลเลนเนียมพาร์คกันต่อค่ะ ซึ่งจากตลาดเดินไปก็ประมาณเดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ประมาณ3 บล็อกก็จะถึงมิลเลนเนียมพาร์คนะคะ ที่มีต้นคริสต์มาสต้นเบ้อเร่อเลยอะค่ะอยู่ด้วย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ